Mission to the Moon Podcast Continue with your missionสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิตร หาญอุตสาหะครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างความหลากหลายหรือว่า diversity นั่นเองนะครับเรื่องของ diversity เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับก็คงจะได้ยินคำนี้เยอะนะฮะโดยเฉพาะในยุคใหม่ๆเนี่ยองค์กรเราก็จะชอบพูดกันอยู่ว่าเราต้องการ diversity นะครับในองค์กรเวลาพูดคำนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะนึกถึงเรื่องของความหลากหลายทางอายุนะครับเรื่องของเชื้อชาติเรื่องของเพศอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับแต่ว่า diversity เนี่ยจริงๆมันหมายถึงหลายอย่างนะฮะหมายถึง background ชีวิตนะครับประสบการณ์ชีวิตมุมมองทัศนคติความถนัดความเชื่ออะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น diversity ทั้งสิ้นเลยนะครับใน EP นี้เนี่ยผมจะขอเน้นไปที่เรื่องของความแตกต่างในความเชี่ยวชาญความถนัดแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนะฮะซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะใน environment ของการทำงานนะครับถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับไปแบบสมัยทำงานสมัยก่อนนะฮะเราก็อาจจะได้ยินคำว่าอยากให้พนักงานของเรานะครับร่วมมือร่วมใจนะครับมีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะฮะแล้วก็อยากให้คนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุมมองความเห็นนะฮะหรือแม้แต่นิสัยที่ถูกเลือกเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกนะฮะซึ่งมันก็อาจจะมีข้อดีนะครับมันก็อาจจะมีข้อดีเหมือนกันแต่ในยุคนี้เนี่ยด้วยความเปลี่ยนแปลงทางสภาพสังคมนะฮะความเปลี่ยนแปลงทางความเร็วของธุรกิจอะไรพวกนี้เนี่ยบางทีองค์กรที่มีแต่คนเหมือนกันมากเกินไปเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันจะไม่มีมุมมองอื่นที่มาช่วยพัฒนาต่อยอดองค์กรไปได้นะครับถ้าเกิดทุกคนมีความเห็นเหมือนกันหมดเลยเนี่ยนะฮะบางทีมันก็ยากเหมือนกันเนาะที่จะหาไอเดียใหม่ๆได้แต่บางองค์กรเนี่ยก็มีความหลากหลายมากอยู่แล้วนะฮะแต่ก็ยังรู้สึกว่าการทำงานมันก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกับว่าจะมีมุมมองหรือว่ามีอะไรที่มันใหม่ๆแล้วก็พัฒนาได้เร็วอย่างที่หวังไว้อยู่ดีนะครับก็เลยเป็นโจทย์ว่าแล้วสรุปเนี่ยปัญหาหรือว่าประเด็นของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับสิ่งสำคัญนะฮะของคำว่า diversity เนี่ยจริงๆมันมีอีกอันหนึ่งคือคำว่า inclusion นะฮะคือการมีความหลากหลายอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ทีมงานสร้างผลงานที่ดีขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีประเด็นหนึ่งก็คือการยอมรับและการเข้าใจด้วยนะฮะคือหลากหลายอย่างเดียวไม่พอว่างั้นเถอะนะฮะต้องมีการยอมรับและการเข้าใจระหว่างพนักงานด้วยระหว่างทุกคนในองค์กรยอมรับว่าอะไรว่าทุกคนนั้นแตกต่างกันนะครับทุกคนมาจากแตกต่างแบ็คกราวด์ทุกคนมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันมีความรู้ความเข้าใจความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันและที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนมีวิธีคิดที่แตกต่างกันผมคิดว่าเอาอันหนึ่งแล้วกันเอาง่ายๆอันหนึ่งที่เป็นกระบวนการของความคิดที่เราอาจจะพอมองเห็นนะฮะในที่ทำงานเอาแค่ว่ากรอบหรือว่าวิธีคิดเกี่ยวกับความเสี่ยงนะฮะการยอมรับความเสี่ยงได้สูงต่ำเนี่ยมันส่งผลต่อการตัดสินใจทุกอย่างในการทำงานมากๆคำถามคือการยอมรับความเสี่ยงแต่ละคนเนี่ยมันมาจากอะไรมันก็มาจากนี่แหละ diversity คือจาก background จากประสบการณ์ชีวิตที่ต่างกันการเลี้ยงดูที่ต่างกันความเชื่อที่แตกต่างกันอะไรพวกนี้นะครับคำถามก็คือว่าแล้วเราต้องการที่จะเอาพวกยอมรับเสี่ยงสูงได้หรือเสี่ยงต่ำได้มาอยู่ในองค์กรอย่างเดียวจะดีไหมก็ไม่ดีแต่ถ้ามีทั้งสองกลุ่มอยากมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เปิดใจหรือว่าเข้าใจซึ่งกันและกันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาอยู่ดีเหมือนกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อว่า diversity สำคัญนะฮะอย่าลืม inclusion เพราะนี่แหละเป็นคีย์สำคัญในที่ทำให้เกิด teamwork ที่ดีนะครับขอเน้นนิดนึงว่าทีมเวิร์กที่ดีไม่ได้แปลว่าต้องเห็นด้วยกันตลอดเวลานะฮะแต่ว่าสามารถหาคำตอบได้ออกมาได้ดีที่สุดมี value มากที่สุดกับองค์กรนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยแล้วจะทำยังไงดีนะฮะจะทำยังไงดีนะครับผมขอยกรีพอร์ตขึ้นมาฉบับหนึ่งชื่อว่า The 5 Keys to Successful Google Team นะฮะ Google เองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ได้รับความชื่นชมมากๆในประเด็นของการสร้างทีมการดูแลทีมงานอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะในรีพอร์ตฉบับนี้เนี่ยบอกว่าการเลือกว่าใครจะเข้ามาอยู่ในทีมนั้นสำคัญน้อยกว่าการที่สมาชิกในทีมปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรนะฮะผมทวนอีกทีนึงนะครับการเลือกว่าใครจะเข้ามาอยู่ในทีมนั้นสำคัญน้อยกว่าการที่สมาชิกในทีมมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับมีการทำงานกันอย่างไรมีมุมมองต่อการทำงานอย่างไรนะฮะซึ่งการศึกษานี้ได้อธิบายถึงคำพูดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้คนพูดกันเยอะก็คือคำว่า psychological safety เนี่ยก็คือองค์กร
สามารถที่จะออกแบบให้มีพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นแสดงการมีส่วนร่วมแสดงการพูดมากแค่ไหนนะครับพูดง่ายๆแบบชาวบ้านเลยก็คือว่าภาษาชาวบ้านเลยคือว่าถ้าพูดไปแล้วซวยเนี่ยนะฮะมีความเห็นแต่พูดไปแล้วซวยเนี่ยอย่างนี้คือไม่มี psychological safety นะครับแต่การสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยที่รู้สึกว่าเรามีความกังวลเรามีประเด็นนี้เนี่ยเราพูดได้มันจะไม่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนร่วมงานคนอื่นหรือไม่ทำให้เราซวยไม่ทำให้เราขาดความก้าวหน้าทางอาชีพการงานถ้าเกิดว่าเราพูดในสิ่งที่เราคิดออกไปนะครับซึ่งองค์กรที่มี psychological safety สูงๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เกิดการพัฒนาทั้งตัวบุคคลนะฮะและตัวองค์กรเองเพราะว่าคนกล้าพูดนะครับไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ทุกคนพูดจะได้ถูกนำไปทำนะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคนก็กล้าพูดพอคนกล้าพูดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดทางออกใหม่ๆนะครับพนักงานจะกล้าที่จะคิดของใหม่ๆคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่ต้องกลัวว่าเขาจะสวยนะฮะที่จะคิดแบบนั้นหรือจะพูดนะครับซึ่งในทางกลับกันเนี่ยองค์กรที่ไม่มี psychological safety พนักงานก็ไม่อยากพูดไปแล้วซวยก็ถูกสั่งๆอะไรมันก็ทำไปก็แล้วกันนะครับทีนี้ไอ้ psychological safety เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็มาจากการที่องค์กรมีการยอมรับมีความเข้าอกเข้าใจต่อความแตกต่างของกันและกันนะครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะสร้างความเชื่อใจหรือว่า trust ขึ้นระหว่างกันซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากพอคนมัน trust กันนะฮะเราเคยเล่นเกมไหมที่เขาให้เราเหมือนหงายหลังไปแล้วเพื่อนจะรับอยู่ไหมฮะอันนั้นอ่ะมันคือ trust อย่างนึงถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในองค์กรก็คือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราแบบพูดไปหรือว่าทำอะไรไปทำโปรเจกต์ไปเนี่ยแล้วเกิดมันผิดพลาดนะครับเราเชื่อว่าเราจะไม่ถูกซ้ำนะประมาณนี้นะฮะหรือไม่ถูกโยนความผิดให้อะไรแบบนี้นะครับเมื่อกี้เราพูดเคสของ Google กันไปเล็กน้อยจริงๆก็มีบริษัทเยอะมากเลยนะฮะที่โฟกัสเรื่องของ diversity และ inclusion นะครับไม่ว่าจะเป็นเคสที่เราเคยได้ยินกันมาก็จะมี Microsoft นะฮะ Accenture หรือแม้แต่ Gap แบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมเคยเห็นคลิปหนึ่งของNippon Paint เนี่ยนะครับซึ่ง Nippon Paint เขาก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะแต่ว่าจริงๆเขาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมานานแล้วนะฮะวิดีโอคลิปนี้เป็นหนึ่งในแคมเปญของบริษัทที่ใช้ชื่อว่า The Expertise นะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอสั้นๆนี้กันก่อนนะครับขอโทษทีผมชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์เราต้องเข้าใจรถเราต้องรู้ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะเป็นอย่างไรจนเราสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับรถได้เวลาเทรดคริปโตอะค่ะจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนเนี่ยจนว่าเราต้องฝึกคาดการณ์วิเคราะห์เราก็ต้องวางแผนเพื่อให้คุ้มค่ากับการลงทุนปลาคาร์ฟแต่ละตัวนะครับจะมีลวดลายและก็รายละเอียดที่เป็นเอกลักษณ์ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่หยุดที่จะศึกษาเพราะว่ายิ่งเรารู้เราก็ยิ่งสนุกครับโดยว่าการเป็นพนักงานขายที่ดีคือต้องเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองซึ่งการแต่งหน้าก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพของเราให้ดีขึ้นค่ะพี่อ้อยเป็นคนชอบต้นไม้นะคะก็เลยสนใจแล้วก็ลองปลูกเองถ้ามีคนมาถามว่าต้นไหนปลูกยังไงเราก็ว่าเราตอบได้กับหมดนะคะตอนแรกนะครับก็เริ่มจากอยากรู้ว่าทำไมคนถึงชอบกาแฟแต่พอได้ลองเข้ามาสัมผัสเสน่ห์ของกาแฟมันน่าหลงไหลจริงๆทุกครั้งที่ตัวเอกได้ทำอาหารและมีคนชอบอาหารที่ตัวเอกทำแต่จะรู้สึกมีความสุขมากแต่การทำอาหารไม่ใช่จะให้ความสำคัญเรื่องความอร่อยเพียงอย่างเดียวยังมีอีก2อย่างที่เราจะต้องใส่ใจก็คือความสะอาดและความพิถีพิถัน2ล้อของเรามันจะพาเราไปพบเจอผู้คนที่มีความคิดที่แตกต่างและหลากหลายในประสบการณ์ทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและมีแนวคิดที่แปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาคนเราก็เหมือนเมล็ดกาแฟนี่แหละครับแต่ละชนิดก็ให้รสชาติที่ต่างกันออกไปนะครับเช่นเดียวกันครับพนักงานแต่ละคนนะฮะเราก็ต้องรู้ว่าเขาโดดเด่นด้านใดเพื่อที่จะสนับสนุนให้เขาได้พัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับคริปโตถ้าเราไม่ศึกษาไม่เอาใจใส่หาข้อมูลของแต่ละเหรียญสุดท้ายเราอาจจะขาดทุนซึ่งในการทำงานก็เหมือนกันนะคะเราต้องเอาใจใส่ลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเราถึงจะสามารถวางกลยุทธ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุดการแต่งหน้าก็เหมือนกับการทาสีต้องเตรียมพื้นผิวให้พร้อมก่อนการลงสีแต่งหน้านอกจากจะช่วยเสริมความมั่นใจแล้วก็ยังทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีไปด้วยเราอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติตลอดเวลาก็เลยมาคิดว่าอยากให้โรงงานของเรามีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นจนตอนนี้บริเวณโดยรอบร่มรื่นปลาคาร์ฟสีจะสวยหุ่นจะดีสุขภาพจะแข็งแรงมีหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำของแสงของอาหารเราจำเป็นจะต้องศึกษาเอาใจใส่ทุกองค์ประกอบสีทาบ้านก็เช่นกันครับจะเฉดสีไหนก็ต้อง
ผสมออกมาได้มาตรฐานตรงตามสูตรเพื่อให้ลูกค้าของเราเกิดความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของนิปปอนเพนท์ครับอาหารจะออกมารสชาติอร่อยคนทำอย่างเราจะต้องรู้ว่าคนที่เรากำลังจะทำให้ทานเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรเราถึงจะทำออกมาได้ดีแล้วก็ถูกปากคนคนนั้นเช่นเดียวกันกับการทำงานด้านความปลอดภัยเราต้องเอาใจใส่หาวิธีการที่จะเข้าหาคนแต่ละกลุ่มซึ่งมีความแตกต่างหลากหลายเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถทำได้คนเดียวมันต้องทำด้วยกันค่ะที่นิปปอนเพนท์เรามีพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายครับบริษัทพร้อมและเอาใจใส่ในความชอบของพนักงานแต่ละคนนี่แหละครับคือสิ่งที่หลอมรวมจนกลายเป็น DNA ของพวกเราทุกคนแม้ความเชี่ยวชาญจะแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันของพวกเราคือความมุ่งมั่นที่จะสร้างนวัตกรรมโซลูชันให้ตอบโจทย์ให้ตรงใจผู้บริโภคให้มากที่สุดนิปปอนเพนท์หลังจากที่ผมดูคลิปเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยนี่คือตัวอย่างของบริษัทที่ใส่ใจกับเรื่อง diversity และ inclusion มากๆนะครับอย่างที่เราเห็นกันในวิดีโอว่าพนักงานของบริษัทแต่ละคนเนี่ยจะมาบอกว่าตัวเองชอบอะไรมีความถนัดเรื่องอะไรนะครับบางคนก็ถนัดเรื่องการปลูกต้นไม้ถนัดเรื่องการทำอาหารบางคนก็ชอบเทรดคริปโตอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับในวิดีโอก็ยังเจาะเข้าไปว่าภายใต้ความถนัดของแต่ละคนเนี่ยพวกเขาต้องมีสกิลอะไรบ้างนะฮะอย่างคนที่ชอบเทรดคริปโตเนี่ยแน่นอนนะฮะก็ต้องมีความสนใจความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการค้นคว้าติดตามข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับมีสกิลเชิงวิเคราะห์นะครับอาจจะทำวิเคราะห์กราฟวิเคราะห์อะไรต่างๆได้นะฮะแล้วก็ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่มันเหมือนมีความซับซ้อนพอสมควรนะเพราะว่าเรื่องของคริปโตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายคนที่ถนัดทำอาหารนะครับก็จะมีสกิลในการที่จะใส่ใจละเอียดนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับความชอบของแต่ละคนนะฮะเพราะว่าคนที่ทำอาหารเก่งเนี่ยนะจะสังเกตว่าคำว่าทำอาหารเก่งคือคนอื่นชอบใช่ไหมครับเขาจะต้องดูว่าให้คนนี้ชอบอาหารประเภทไหนในอาหารมื้อเดียวกันเนี่ยคนที่ทำอาหารเก่งเนี่ยอาจจะมีอาหารหลายแบบที่เหมาะสมกับคนแต่ละคนก็ได้นะครับก็ต้องฟังฟีดแบ็กเราว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็อาหารโดยเฉพาะอาหารที่มีความซับซ้อนเนี่ยเรื่องความละเอียดก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะฮะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะฮะอาหารเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ทำอาหารไปเรื่อยเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามสูตรเป๊ะๆละก็จะมีการคิดเหมือนกับคล้ายๆกับรีเซปีของตัวเองขึ้นมานะฮะก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในการทำความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือว่าสมมุติว่าเราชอบเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะฮะการชอบเลี้ยงสัตว์การชอบเลี้ยงสัตว์อย่างสมมติสัตว์ที่ต้องดูเรื่องสภาพแวดล้อมมาเยอะอย่างปลาคราฟเนี่ยนะฮะก็ต้องมีความใส่ใจนะว่าต้องสังเกตนู่นนี่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะเป็นอันตรายได้นะฮะอันนี้ก็จะมีเรื่องของสกิลในการมองสภาพแวดล้อมอย่างละเอียดเป็นต้นนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อออกมาเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะฮะผมก็เลยลองเข้าไปดูในแฮชแท็กของแคมเปญนี้ก็เห็นว่าทางบริษัทเนี่ยเขามีให้พนักงานเนี่ยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันนะฮะแต่สิ่งที่ทำให้น่าสนใจจนถึงขั้นต้องเข้าไปกดดูทีละรูปก็คือเพราะมันไม่ใช่รูปโปรไฟล์ธรรมดานะครับเพราะว่าคนแรกที่ผมเห็นรูปนี้น่าจะเป็น GM นะฮะ GM นะฮะซึ่งถือไข่กับกระทะอยู่ในมือนะฮะก็เลยงงตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรด้วยนะฮะพอเลื่อนไปดูเรื่อยๆเนี่ยก็ถึงเข้าใจว่าอ๋อคือไอ้ expertise เนี่ยเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยโชว์ความสามารถความชอบหรือว่าความเชี่ยวชาญของตัวเองออกมานะครับบางคนเขาชอบเล่นกีฬาชอบดนตรีนะฮะบางคนเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีต่างๆนานาเหล่านี้การลงทุนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเพื่อนร่วมงานของเราที่เราอาจจะเคยเห็นเขาเพียงแค่มิติเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อได้ดูทั้งตัววิดีโอและแคมเปญที่ให้พนักงานได้แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาผ่านรูปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและความถนัดไม่เหมือนกันและมีความคิดสร้างสรรค์สนุกหลายอย่างด้วยนะฮะซึ่งอย่างที่เราพูดไปตอนแรกเลยครับว่าถึงแม้ว่าความหลากหลายในองค์กรจะมีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแต่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อองค์กรเห็นแล้วก็ยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกันซึ่งทางนิปปอนเพนท์เนี่ยเขาก็เน้นเรื่องนี้มากๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะองค์กรที่ยอมรับความหลากหลายเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยเพิ่มไอเดียใหม่ๆนะหรือว่าไม่ได้แค่ช่วยสร้าง sense of belonging ในองค์กรเท่านั้นนะครับแต่ถ้าองค์กรเนี่ยรู้สึกถึงความแตกต่างเหล่านี้ยอมรับและพยายามสนับสนุนรู้ว่าใครถนัดอะไรเชี่ยวชาญอะไรเนี่ยองค์กรสามารถต่อยอดและดึงศักยภาพของคนเหล่านั้นออกมาได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนะครับเราลองนึกถึงว่าคนที่เก่งเรื่องของการพูดคุยกับผู้อื่นนะฮะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนกที่ได้คุยกับลูกค้าหรือคุยกับใครโดยตรงเนี่ยแต่ถ้าเกิดองค์กรเข้าใจพวกนี้เนี่ยบางทีมันมีการโรเตทคนอะไรต่างๆนานาพวกนี้ช่วยทำให้องค์กรเนี่ยศักยภาพเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดภายในองค์กรเองได้ด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าแนวนโยบายหรือว่าทัศนคติขององค์กรเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถมาต่อยอดทำอะไรได้เยอะมากอาทินะครับถ้าเกิดหัวหน้าของเราเนี่ยรู้สึกว่า
คนนี้เขามีความถนัดบางอย่างนะฮะที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรเสริมได้จากหน้าที่การงานของเขาปัจจุบันนี้คือเขาจะเข้ามาตำแหน่งนึงแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะมีทางที่เขาไปต่อยอดได้ถ้าองค์กรเปิดบอกมาลองทำดูสินะฮะมีโปรแกรมอาจจะให้ไปโรเตททำงานสักอาทิตย์ละวันอะไรแบบนี้ก็บางทีเราอาจจะค้นพบว่าเราได้เจอแบบเพชรเม็ดงามภายในองค์กรก็ได้นะครับส่วนตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่าความหลากหลายเป็นเรื่องสำคัญนะฮะแล้วก็ทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกถึงเขาใช้คำว่าแบบคือเป็นทีมที่ดีอ่ะเป็นทีมที่เจ๋งนะครับเรานึกถึงทีมฟุตบอลก็ได้นะทีมฟุตบอลเนี่ยทีมฟุตบอลที่มีแต่กองหน้าก็ไม่น่าจะชนะเนาะทีมฟุตบอลที่มีแต่กองหลังก็ไม่น่าจะชนะใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมฟุตบอลก็ต้องมีความหลากหลายของความสามารถเราอาจจะเห็นคนลงไปเตะฟุตบอลคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นกองหน้าคนที่เป็นกองหลังเนี่ยหรือโกหรือกองกลางต่างเนี่ยความสามารถความถนัดแตกต่างกันเยอะมากนะฮะซึ่งอย่างที่ Mission to the Moon เองนะครับ Mission to the Moon เองเนี่ยเราก็แม้เราจะเป็นองค์กรขนาดเล็กนะครับแต่เราก็มีคนที่มีแบ็คกราวด์หลากหลายมากนะฮะอายุอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ว่าแบ็คกราวด์ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับแล้วก็เราพยายามพูดเรื่องหนึ่งว่าเรามาจากพื้นเพที่แตกต่างกันบางคนก็เป็นอาร์คิเต็กนะครับบางคนก็จบนิเทศมาบางคนก็มาเป็นเอนจิเนียร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเราพูดคุยกันบนพื้นฐานว่าเรายอมรับซึ่งกันและกันพยายามเข้าอกเข้าใจกันบางอย่างมันจะไม่เห็นด้วยกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ Mission to the Moon เนี่ยเป็นบริษัทที่ผมค่อนข้างจะกล้าพูดได้เลยว่ามีทีมเวิร์คสูงมากแล้วก็บรรยากาศการทำงานดีนะครับกลับมาที่กรณีของNippon Paint นะครับซึ่งก็ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์กรที่เห็นคุณค่าของความเชี่ยวชาญของแต่ละคนและเข้าใจจริงๆว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับซึ่งผมว่าเขาก็โฟกัสในการดึงศักยภาพที่แตกต่างกันมาทำให้คนร่วมงานกันได้ดีแล้วสร้างไอเดียใหม่ๆได้ดีแล้วก็ทำได้อย่างสนุกด้วยนะฮะจนสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆสินค้าใหม่ๆมาตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับสร้างประสบการณ์และความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อย่างตรงจุดนะฮะทำให้ในทางนึงเนี่ยพวกเขาก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันโจทย์ปัจจุบันเนี่ยมันยากขึ้นแล้วก็ซับซ้อนขึ้นนะฮะลูกค้าความต้องการก็เปลี่ยนไปเร็วขึ้นแล้วก็มีความต้องการที่หลากหลายมากขึ้นดังนั้นเนี่ยทั้ง diversity และ inclusion จึงมีความจำเป็นอย่างมากนะครับจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอย่างทาง Nippon Paint เขาพยายามจะเอาเรื่องนี้เข้ามาทำแบบจริงจังเนี่ยมันก็ส่งผลออกมาเป็นรูปธรรมนะฮะได้นวัตกรรมเจ๋งๆออกมานะฮะซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นหนึ่งใน key factor สำคัญที่ทำให้ Nippon Paint เนี่ยเขาครองอันดับหนึ่งในเอเชียถึง4 ปีซ้อนนะฮะซึ่งผมเองในฐานะที่ต้องรันธุรกิจรันบริษัทเหมือนกันนะฮะก็เชื่อว่าเรื่องนี้ยังสามารถพัฒนาไปได้อีกนะครับเราก็ยังคงต้องหาทางที่จะสร้าง inclusion ท่ามกลางความหลากหลายของพนักงานให้ได้มากขึ้นและอย่าลืมว่าพนักงานใน generation หลังๆมานี้ก็ยิ่งมีความหลากหลายมากขึ้นไปอีกนะครับเคสของ Nippon Paint เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีนะฮะแล้วก็เราก็ต้องเข้าใจประเด็นหนึ่งว่าการสร้าง inclusion ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็แม้ว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นจากหน้าที่ของผู้นำนะฮะในที่สุดเนี่ยมันจะต้องถูกผลักต่อไปเรื่อยๆทำให้เกิดขึ้นจริงนะครับทำซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่เกิดขึ้นภายในการประกาศครั้งเดียวแน่นอนนะฮะมันต้องทำแล้วทำอีกจนกลายเป็น DNA ของบริษัทนะฮะผมคิดว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นนี้เนี่ยนะครับมีความไม่แน่นอนสูงสภาพแวดล้อมก็มีความเปลี่ยนแปลงสูงนะครับมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายความสามารถในการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมีความจำเป็นมากๆนวัตกรรมใหม่ๆมีความจำเป็นมากๆนะครับการที่มีทีมพร้อมทีมเวิร์คที่ดีทีมเวิร์คที่กล้าที่จะเสนอไอเดียไม่ต้องกลัวว่าจะซวยถ้าไอเดียแตกต่างนะครับเหล่านี้นี่แหละที่จะเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างองค์กรที่จะต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้นะครับเราจะเห็นว่านี่คือสาเหตุที่ทำไมองค์กรระดับโลกเยอะแยะมากมายถึงหันมาเน้นเรื่อง diversity แล้วก็ inclusion นะครับซึ่งมันจะทำให้ทีมเนี่ยมีการทำงานแบบเป็นทีมจริงๆนะฮะกล้าถกเถียงกล้าที่จะเห็นต่างนะครับเพื่อผลประโยชน์สูงสุดขององค์กรนะฮะแล้วที่สำคัญคือจะมีความสุขด้วยเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่ามี sense of belonging นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าเราจะเน้นเรื่องนี้กันมากขึ้นในอนาคตนะครับเพื่อที่จะสร้างองค์กรที่สามารถสร้างไอเดียเจ๋งๆนวัตกรรมดีๆออกมาได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ Mission to the Moon Podcast Continue with your mission